ขึ้นมาจากศูนย์เนี่ยจากเดินที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับเอามาทับเลยเอามาทับเลยเห็นไหมครับแค่มันคนละเวลาแค่นั้นเองมันไม่กลายเป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆหัวต่อท้าย